วันนี้จะมาแนะนำตัวสินค้านะครับ Wi-Fi Doorbell ของ Kenpo KP HD 703D นะครับเป็นอุปกรณ์ Doorbell ไร้สายสนทนาทั้งภาพและเสียงพร้อมกันนะครับผมมาดูตัวอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะคู่มือบัตรรับประกันตัว Wi-Fi Doorbell แยกออกตัวนี้คือแท่นยึดกับผนังนะครับผมแท่นยึดแบบเต็มมีหมวกกันละอองน้ำมีกระดิ่งไร้สายตัวนี้สามารถเปลี่ยนเสียงได้36เสียงนะครับมีสกรูนะครับแล้วก็มีแท่นยึดแบบง่ายนะครับไว้ยึดกับผนังภายในเปิดง่ายๆยึดสกรูตรงนี้แล้วก็ทาไปมีแจ็ค RJ45 ในกรณีที่เชื่อมต่อสาย LAN นะครับก็มีรีเลย์ไว้เชื่อมต่ออะลามครับผมครบอุปกรณ์มาดูพอร์ตอันนี้เป็น power นะครับใช้ DC 12 โวลต์ 2 แอมป์ขึ้นไปนะครับครบอุปกรณ์